สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพวกคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวดพลาสติกขวด1 ลิตรนะครับผมเป็นขวดพลาสติกที่เราใช้หลังจากดื่มกินกันแล้วครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกนี้ก็คือมันลดปริมาณขยะในการทิ้งได้มากเลยครับกลับมาใช้กันอีกทีหนึ่งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติก1 ลิตรครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกนะครับแกลลอนพลาสติกซึ่งมีเนื้อหนาเป็นแกลลอนใส่เครื่องปรุงที่หลังจากเราใช้ของหมดแล้วก็นำมาทำความสะอาดกลับมาใช้กันอีกนะครับตัวนี้เป็นแกลลอนที่มีเนื้อค่อนข้างหนาครับเราจะใช้ส่วนของหูหิ้วนำมาทำงานกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม